นิทานเรื่องนักโทษชายชั้น14 ณ เรือนจำแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาสันติราษฎร์บนยอดเขามีอาคารสูง14 ชั้นไว้สำหรับขังนักโทษในแต่ละชั้นก็มีนักโทษถูกคุมขังตามแต่ละคดีต่างๆกันไปแต่มีหนึ่งในนั้นที่น่าสนใจเป็นพิเศษเขาคือนักโทษชายซึ่งถูกจับคุมขังอยู่บนชั้นที่14ชื่อว่าโกถึกถูกจับข้อหาปล้นหมูสะเต๊ะแห่งหนึ่งหน้าวัดป่าเมืองชลบุรีวันหนึ่งขณะที่โกถึกกำลังนั่งคิดถึงชีวิตที่สูญเสียไปเสียงประตูเหล็กที่หนักอึ้งถูกเปิดออกเจ้าหน้าที่เรือนจำรูปร่างสูงใหญ่คนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาโกถึกนายถูกเรียกไปหาผู้คุมโกถึกพยักหน้าและเดินตามเจ้าหน้าที่เรือนจำคนนั้นไปเสียงโซ่ตรวนเดินลากไปกับพื้นเป็นระยะทางกว่า200 เมตรเมื่อเดินมาถึงหน้าห้องผู้คุมเจ้าหน้าที่เปิดประตูออกเมื่อบานประตูเปิดกว้างพอที่จะสามารถเดินผ่านไปได้เจ้าหน้าที่ก็สั่งให้โกถึกเดินเข้าไปในห้องจากนั้นประตูก็ถูกปิดเมื่อโกถึกเดินเข้าไปภายในห้องซึ่งเป็นห้องโถงกว้างคูณยาวประมาณ4 คูณ 4 เมตรภายในห้องมีเพียงคนนั่งเก้าอี้เบาะหนังพนักพิงนั่งหันหลังให้โกถึกอยู่สวัสดีโกถึกเสียงลอยมาจากเก้าอี้คนที่นั่งหันหลังให้โกถึกคงคาดเดาได้ไม่ยากว่าต้องเป็นผู้คุมแน่โกถึกขานรับเสียงนั้นอย่างเคารพสวัสดีครับผู้คุมโกถึกฉันมีเรื่องหนึ่งที่หน่วยงานของเราต้องการความช่วยเหลือจากนายผู้คุมเริ่มพูดมีนักโทษคนหนึ่งในเรือนจำของเราที่มีพฤติกรรมไม่ดีและเราเชื่อว่าเขาได้ลักลอบค้าขายยาเสพติดในเรือนจำแห่งนี้นายอาจจะช่วยเราได้เพราะว่าในสมัยเป็นนักเรียนนายเคยเป็นเด็กเดินยามาก่อนนายคงทำงานนี้ได้แน่โกถึกรับฟังแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าผู้คุมคนนี้รู้จักเราตั้งแต่สมัยเราเรียนหนังสือเลยหรือแปลกจังเลยอดที่จะถามผู้คุมไม่ได้ผู้คุมครับผู้คุมรู้ประวัติผมได้ยังไงครับทำไมจะไม่รู้ล่ะก็นายยังเคยเอายาบ้า5 เม็ดมาให้ข้าเสพตอนสมัยเป็นนักเรียนจำไม่ได้หรือเพื่อนถึกพูดเสร็จผู้คุมก็หันหน้าเผยโฉมให้โกถึกเห็นอ้าวโยแกนี่เองไอ้เพื่อนยากแล้วแกคิดยังไงถึงไปปล้นหมูสะเต๊ะวะไม่อยากจะเล่าเลยเพื่อนคิดแล้วจำใจเล่าให้ฟังหน่อยได้เอ็งจำคุณหมอพินได้ไหมจำได้คุณหมอพินเคยช่วยบำบัดข้าให้ข้าเลิกขาดจากยาเสพติดเอ็งจำช่อง YouTube ของข้าได้ไหมช่องถึกทำไรที่ข้าจะลงคลิปให้ผู้ชมดูจำได้เพื่อนวันนั้นข้าลงคลิปขี่รถไปธนาคารแห่งหนึ่งหน้าวัดป่าเมืองชลบุรีคุณหมอพินเขาเข้าไปดูแล้วเขาก็มาคอมเมนต์ว่าไปปล้นนำค่ะคุณหมอพินบอกข้าว่าหมออยากได้เงินสัก1.2 ล้านเพื่อจะไปฉีดสเต็มเซลล์ที่มาเลเซียข้าก็พูดเล่นๆว่าลองปล้นธนาคารดูดิ1.2 ล้านได้แน่ๆแต่คุณหมอบอกว่าไม่กล้าลงมือคนเดียวเลยชวนข้าไปเป็นเพื่อนด้วยในใจข้าก็กล้ากลัวแต่ด้วยความที่เห็นคุณหมอเคยช่วยเองเลิกขาดจากยาเสพติดข้าเลยตอบตกลงไปแล้วก็นัดตกลงจะทำการปล้นกันในวันรุ่งขึ้นเลยและนัดเจอกันที่หน้าธนาคารวันรุ่งขึ้นข้าก็มาเจอคุณหมอพินที่หน้าธนาคารคุณหมอพินเดินย่าง3 ขุมนำหน้าข้าไปภายในธนาคารด้านหน้าเป็นเคาน์เตอร์เบิกถอนด้านข้างเป็นเคาน์เตอร์สินเชื่อมีเก้าอี้อยู่ตรงกลางประมาณ 7-8 ตัวคุณหมอพินเดินไปหยุดอยู่ตรงเก้าอี้ตัวหนึ่งแล้วนั่งลงข้าก็เดินไปนั่งข้างๆและปรึกษาหารือกันว่าจะเอากันยังไงดีในขณะที่ปรึกษากันอยู่นั้นเสียงท้องร้องออกมาจากท้องคุณหมอพินโครก
เสียงนี้อาการเหมือนอาหารไม่ได้ตกถึงท้องมา3 เดือนท้องร้องดังมากโครกโครกโครกท้องร้องอย่างนี้จะปรนไหวหรือครับคุณหมอนั้นคุณถึกช่วยไปซื้อหมูสะเต๊ะหน้าวัดป่าให้หน่อยค่ะคุณหมอพินยื่นแบงค์20ให้ข้าแล้วบอกว่าซื้อหมูสะเต๊ะให้20 ไม้ข้าก็รับแบงค์20มาแล้วเดินออกจากธนาคารไปข้ามสะพานลอยไปร้านหมูสะเต๊ะหน้าวัดป่าขณะที่ลุงเจ้าของร้านหมูสะเต๊ะกำลังพลิกกับย่างหมูสะเต๊ะอยู่ลุงเอาหมูสะเต๊ะ20 ไม้ครับลุงหยิบหมูสะเต๊ะ20 ไม้ใส่ถุงแล้วยื่นให้ข้า100พ่อหนมข้ากำแบงค์20 ใบเดียวที่คุณหมอพินให้มาลุง100เลยหรือทำไมแพงจังลุงคนฝากซื้อก็ให้ตังค์ผมมาแค่20 บาทเองครับหมูสะเต๊ะเดี๋ยวนี้ไม้ละ5 บาทแล้วพ่อหนุ่มเอ้ยไปอยู่ไหนมาในใจข้าก็คิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้ยังไงก็จะปล้นเงินธนาคารอยู่แล้วนี่ก็เลยตัดสินใจปล้นหมูสะเต๊ะก่อนเลยข้าเลยตัดสินใจวิ่งหนีลุงเอาหมูสะเต๊ะลุงมาด้วยข้าวิ่งข้ามถนนมาถึงด้านหน้าธนาคารซึ่งธนาคารกับร้านหมูสะเต๊ะอยู่ตรงข้ามกันเลยแต่ที่หน้าธนาคารดันมีป้อมตำรวจจราจรตั้งอยู่ลุงตะโกนข้ามฟากมาตำรวจช่วยจับหน่อยไอ้หนุ่มนั่นมันขโมยหมูสะเต๊ะลุงมาแล้วชี้มาที่ข้าเลยโดนตำรวจรวบหน้าธนาคารเลยส่วนคุณหมอพินเมื่อเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยเดินออกจากธนาคารอย่างหน้าตาเฉยไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวร้าน22อิ่มแล้วก็กลับบ้านไปส่วนข้าก็ต้องมาชดใช้กรรมอยู่ที่นี่แหละเรื่องมันก็เป็นมาแบบนี้อะเพื่อนถ้าแกทำตัวดีช่วยงานในเรือนจำจนเป็นนักโทษชั้นดีสักวันแกได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแน่เพื่อนจากนั้นโกถึกก็แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มนักโทษที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดในเรือนจำและช่วยเจ้าหน้าที่เรือนจำเปิดเผยความจริงหลังจากการสืบสวนสำเร็จผู้คุมโยได้พูดคุยกับโกถึกอีกครั้งเพื่อนนายทำได้ดีมากนายพิสูจน์แล้วว่านายเป็นนักโทษชั้นดีช่วยงานราชการข้าจะช่วยนายให้ได้ออกจากเรือนจำแห่งนี้หลังจากนั้นโกถึกก็ได้รับการพิจารณาการพักโทษจากการที่เป็นนักโทษชั้นดีและถูกปล่อยตัวออกมาเขาได้เรียนรู้ว่าการทำความดีและช่วยเหลือสังคมสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองและผู้อื่นได้โกถึกกลับมาใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุขเพื่อนฝูงต้อนรับเขากลับบ้านอย่างอุ่นหนาฝาประตูบ้านพังนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถึงแม้ว่าเราเคยติดคุกเป็นคนไม่ดีมาก่อนแต่ถ้าเรากลับตัวกลับใจเป็นคนดีช่วยเหลือสังคมเราก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติเหมือนคนทั่วไปได้